าวเล่าเรื่องเสนอตอนสามสีไม่อยากว่ายน้ำจากตอนเราชื่อส้มเมื่อแผลที่หางของส้มหายสนิทแล้วส้มจึงชวนสามสีไปฝึกว่ายน้ำกับครูจางตามที่สามสีสัญญาไว้กับส้มแต่สามสีไม่อยากว่ายน้ำเลยออกอุบายต่างๆนานาครูจางจะสอนให้สามสีว่ายน้ำได้ไหมนะติดตามฟังได้ในนิทานหูยาวเล่าเรื่องตอนสามสีไม่อยากว่ายน้ำเย็นวันหนึ่งณโรงเรียนอนุบาลร่าเริงส้มมายืนรอสามสีที่หน้าห้องเรียนสามสีอยากเล่นที่สนามก่อนกลับบ้านเมี้ยวหูยาวเล่นด้วยแป๊บหนึ่งก็ได้แต่อยู่นานไม่ได้นะเพราะถ้ากลับเย็นพ่อแม่เป็นห่วงเมี้ยวเอ้าส้มมาทำอะไรที่หน้าห้องเรานั่นน่ะหางหายดีแล้วเหรอดีจังเลยเนาะสวัสดีจ้าส้มเป็นยังไงบ้างสวัสดีจ้าหูยาวสามสีหางส้มหายแล้วดูสิไม่มีแผลแล้วเมี้ยวเมี้ยวดีจังเลยเนาะเมี้ยวงั้นเราไปเล่นที่สนามด้วยกันไหมไปเล่นแป๊บหนึ่งหูยาวไม่อยากกลับบ้านเย็นส้มมาอยากไปเล่นนะแต่ส้มต้องไปซ้อมว่ายน้ำนะสิสามสีบอกว่าถ้าส้มหายดีแล้วสามสีจะไปฝึกว่ายน้ำกับส้มไงไปไหมไปไหมอ่ะเมี้ยวหรอสามสีพูดจริงๆหรอเมี้ยวใช่สามสีบอกว่าถ้าหางส้มหายแล้วอ่ะสามสีจะไปฝึกว่ายน้ำกับส้มไปฝึกว่ายน้ำกับส้มนะจ๊ะสามสีครูจางสอนอ่ะยังไงก็ไม่จมนะเมี้ยววันนี้ไม่ได้หรอกสามสีไม่มีชุดว่ายน้ำแล้วก็ไม่ได้ขอพ่อแม่มาด้วยส้มไปก่อนเลยนะสามสีเป็นกำลังใจให้นะสู้สู้นะเมี้ยวเมื่อส้มเดินไปซ้อมว่ายน้ำแล้วสามสีจึงคุยกับหูยาวหูยาวหูยาวทำไงดีอะสามสีไม่อยากว่ายน้ำสามสีเป็นแมวนะสามสีไม่ชอบน้ำเลยเมี้ยวอ้าวแล้วสามสีไปสัญญากับส้มเขาไว้อ่ะทำไมอ่ะก็ตอนนั้นส้มเขาหางเจ็บสามสีก็ปลอบใจไปงั้นแหละเมี้ยวสามสีลองไปว่ายน้ำก่อนไหมล่ะถ้าไม่ชอบแล้วก็ค่อยบอกส้มไปตรงๆวิ่งโดนน้ำเนี่ยนะสามสียังไม่อยากจะโดนเลยวันนี้เราไปเล่นที่สนามก่อนไม่ได้หรอเผื่อพรุ่งนี้ส้มเขาจะลืมอ่ะเมี้ยววันรุ่งขึ้นเมื่อโรงเรียนเลิกส้มก็มาชวนสามสีไปฝึกว่ายน้ำอีกครั้งสามสีสามสีวันนี้ไปว่ายน้ำกับส้มนะครูจางใจดีตัวใหญ่ด้วยสามสีไม่จมหรอกสามสีไปดิเดี๋ยวหูยาวไปเป็นเพื่อนเมี้ยวสามสีก็อยากไปอยู่หรอกนะแต่สามสีไม่มีชุดว่ายน้ำอ่ะเมี้ยวส้มรู้วันนี้ส้มก็เลยเอาชุดมาเผื่อสามสีไงเมี้ยวไปก็ได้แต่ถ้าสามสีไม่ชอบสามสีจะกลับก่อนเลยนะหูยาวไปดูด้วยหูยาวอยากเห็นชุดว่ายน้ำแมวอยากเห็นสามสีใส่ชุดว่ายน้ำไปกันไปกันถ้าสามสีไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะณสระว่ายน้ำสวัสดีค่ะครูจางสวัสดีจ้าเด็กๆอ้าวส้มวันนี้พาสามสีกับหูยาวมาด้วยเหรอค่ะครูสามสีสัญญากับส้มว่า
ถ้าหางส้มหายดีแล้วสามสีจะหัดว่ายน้ำค่ะครูเมียวหูยาวก็มาอยู่เป็นกำลังใจให้ข้างสระฮะครูเมียวสามสีไม่น่าคู่เลยเมื่อสามสีกับส้มเปลี่ยนชุดแล้วจึงลงไปฝึกว่ายน้ำโดยให้สามสีเกาะโฟมเมียวหูยสนุกจังเลยสามสีไหนสามสีบอกว่าไม่ชอบน้ำไงเฮ้ยก็มันมีโฟมจับไม่น่ากลัวเลยอ่ะเมียวเก่งมากจริงๆเลยจ้าสามสีสามสีว่ายน้ำกับส้มโดยมีครูจางคอยดูอยู่จนหมดเวลาเอาล่ะเด็กๆหมดเวลาแล้วนะขึ้นจับสะกันได้แล้วจ้าเวลาแล้วเหรอเนี่ยสามสียังอยากเล่นน้ำอยู่เลยไหนสามสีบอกว่าไม่ชอบน้ำไงเมียวเหรอสามสีพูดเหรอส้มดีใจมากเลยที่สามสีชอบว่ายน้ำอีกหน่อยตกน้ำก็ว่ายเองได้แล้วนะเด็กๆหัดว่ายน้ำนอกจากสนุกแล้วอีกหน่อยเราจะว่ายน้ำได้ด้วยนะแต่อย่าไปเล่นน้ำโดยไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะครับ